ซีรีส์ Nick and Rick พิซซ่าเตาถ่านภาคการส่งพิซซ่าที่ Creeper Rock Run สวัสดีแดริลที่ผ่านมาเนี่ยนายสามารถจัดการงานส่งพิซซ่าในพื้นที่ Creeper Rock Run ที่เรามอบให้ได้เป็นอย่างดีจนน่าทึ่งเลยล่ะนายไม่มีทางรู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีลูกจ้างของร้านเรากี่คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการทางจิตและต้องเข้ารับการบำบัดหลังจากการส่งพิซซ่าไปยังพื้นที่ประหลาดนั่นเพียงครั้งแรกและด้วยเหตุนี้เองทางเราจึงไม่เพียงตั้งใจที่จะจัดหาลูกค้าเพิ่มเติมจากพื้นที่ดังกล่าวมาให้นายเท่านั้นแต่เรายังได้วางแผนที่จะส่งนายกลับไปส่งพิซซ่าเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเก่าของนายอีกด้วยและเพื่อที่จะให้นายสามารถจัดการงี้ได้มากที่สุดทางเราจึงได้สร้างคลังข้อมูลเกี่ยวกับผู้อยู่อาศัยของพื้นที่ Creeper Rock Run และบริเวณใกล้เคียงเอาไว้ด้วยซึ่งในขณะนี้เราจะทำการจำกัดข้อมูลเหล่านี้ไว้เฉพาะกับลูกค้าที่นายเคยจัดส่งให้แล้วเท่านั้นแต่จงโปรดวางใจว่าทางเราจะเพิ่มข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าแต่ละรายที่นายจะได้ส่งพิซซ่าให้ในอนาคตอย่างแน่นอนและเราก็หวังไปอย่างสูงว่าข้อมูลที่เก็บไว้ที่นี่มันจะเป็นประโยชน์กับนายต่อไปในภายภาคหน้าขอให้นายโชคดีกฎทั่วไปสำหรับการส่งพิซซ่าในระแวก Creeper Rock Run สวัสดีแดริลนี่มันก็ประมาณ1 เดือนแล้วสินะที่พวกเราได้จ้างนายมาเป็นเด็กส่งพิซซ่าที่ Nick and Rick พิซซ่าเตาถ่านซึ่งตลอดระยะเวลานั้นนายก็ได้แสดงศักยภาพในการทำงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดนายสามารถส่งพิซซ่าทุกถาดได้ด้วยความเร็วและคุณภาพที่ยอดเยี่ยมและทางเราก็เชื่อได้ว่าในทุกการจัดส่งของนายนั้นนายได้ทำมันทุกครั้งด้วยความสุภาพและเป็นพิเศษกับลูกค้าของเราเสมอซึ่งนั่นเลยเป็นเหตุที่ลูกค้าหลายคนพยายามจะขอให้นายไปส่งพิซซ่าแบบเจาะจงถึง 2-3 ครั้งและด้วยเหตุผลนี้ทางเราจึงได้ตัดสินใจที่จะส่งนายไปยัง Creeper Rock Run ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยที่ Creeper Rock Run นั้นมันเป็นที่อยู่ของลูกค้าประจำเราหลายต่อหลายคนซึ่งพวกเขาส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะสั่งซื้อพิซซ่าที่มีหน้าแปลกประหลาดและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทางเราจึงได้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับคำขอที่ไม่เหมือนใครเป็นจำนวนที่มากกว่าปกติมากและพวกลูกค้าที่กำลังตื่นเต้นกับมือพิเศษของพวกเขานั้นก็มักจะหาสิ่งตอบแทนมาชดเชยให้กับคนส่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับความไม่สะดวกใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้วงเล็บพื้นที่นั้นมันเกือบจะอยู่นอกพื้นที่การจัดส่งของเราแล้วนั่นจึงอาจจะพูดได้ว่าการส่งพิซซ่าที่ Creeper Rock Run นั้นมันเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงนานับประการจะว่าไปนะแดริลนายยังจำข้อตกลงสาสิทธิ์เรียกร้องที่นายได้ลงนามก่อนจะมาร่วมงานกับเราได้ไหมคือฉันหมายถึงไอ้ที่นายทำสายตาแปลกๆใส่เราตอนนายอ่านข้อตกลงไปถึงส่วนที่เกี่ยวกับความเสี่ยงในการถูกตัดหัวน่ะซึ่งไอ้การส่งของในย่านนี้น่ะมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องเสียเด็กส่งพิซซ่าไร้ประสบการณ์ไปหลายต่อหลายคนมาก่อนซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็เกิดขึ้นเพียงเพราะสภาพพื้นที่ของย่านนั้นเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้ลูกค้าของเราในย่านนั้นยังประกอบไปด้วยคนที่มีค่าหัวซึ่งหลายคนก็มีค่าหัวสูงมากซึ่งในบางทีมันก็สูงมากซะจนเราต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมในการที่จะส่งพิซซ่าไปให้พวกเขาเลยล่ะฉันรู้นะว่านายแอบคิดอะไรอยู่แต่ไม่เราไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนายก็จะได้รู้เองว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นดังนั้นเพื่อเตรียมนายให้พร้อมสำหรับการจัดส่งครั้งแรกที่นั่นทางเราจะให้รายการกฎและเคล็ดลับบางอย่างที่นายควรจะปฏิบัติตามให้เคร่งครัดขณะที่นายเดินทางอยู่ใน Creeper Rock Run อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมอ่านมาให้จบก่อนเริ่มงานด้วยล่ะเพราะทางเราให้ความสำคัญกับบริการจัดส่งที่เยี่ยมยอดของนายและนั่นก็ทำให้เราไม่อยากที่จะเสียนายไปในเร็ววันนี้กฎข้อที่ 1ก่อนที่นายจะออกจากร้านและเดินทางไปส่งพิซซ่าที่ Creeper Rock Run ให้นายตรวจสอบให้แน่ใจว่าช่องแช่แข็งขนาดเล็กที่เบาะหลังของนายมีแฮมไซส์ยักษ์ถูกใส่อยู่และถึงแม้นายจะคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้มันก็ตามแต่ก็โปรดอย่าออกร้านไปโดยไม่มีมันติดไปด้วยเป็นอันขาดและในกรณีที่ร้านของเรานั้นขายดีจนไม่มีแฮมเหลือเลยแล้วก็ทางเราก็อนุญาตให้นายสามารถแวะหาซื้อมันได้ในระหว่างทางซึ่งเรา
ก็จะคืนเงินในส่วนนี้ให้นายทีหลังและแน่นอนว่าพิซซ่าเดลิเวอรี่นั้นความไวคือทุกสิ่งทางเราจึงอยากจะขอให้นายพยายามอย่าเสียเวลาไปกับการซื้อแฮมมากซะจนทำให้ลูกค้าต้องรอนานเกินความจำเป็นล่ะกฎข้อที่ 2อย่าได้คิดที่จะออกไปส่งพิซซ่าที่ Cripple Rock Run โดยที่นายไม่ได้พกแผนที่จากทางเราติดตัวไปด้วยซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะเมื่อเข้าสู่เขตนั้นแล้วพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันก็มักจะทำงานผิดพลาดและรวนอยู่บ่อยๆและมันก็จะทำให้นายไม่สามารถพึ่งพา GPS สำหรับการระบุเส้นทางได้กฎข้อที่ 3เมื่อนายได้เข้าสู่พื้นที่เป้าหมายแล้วก็อย่าได้ออกห่างจากยานพาหนะโดยไม่จำเป็นล่ะและเป็นเพียงครั้งเดียวที่นายจะสามารถหยุดรถได้ก็คือเมื่อนายขับรถไปถึงที่พักของลูกค้าแล้วเท่านั้นและนายก็ควรจะหลีกเลี่ยงการจอดรถอยู่หน้าบ้านของพวกเขาและขับรถกลับทันทีที่นายส่งของเสร็จกฎข้อที่ 4หลังจากที่นายได้ผ่านเข้าสู่พื้นที่ชุมชนมาแล้วก็ให้นายจงมองถนนไว้ให้ดีเผื่อว่าจะมีสุนัขตัวใหญ่วิ่งตัดเข้ามาเราไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่มันมักจะพยายามวิ่งไปตัดหน้ารถของนายทุกครั้งที่นายขับรถเข้าไปในละแวกนั้นและจงระวังให้ดีล่ะอย่าพยายามไปชนมันเข้ากฎข้อที่ 5โดยปกติแล้วสุนัขตัวนั้นก็ไม่ได้เป็นอันตรายเท่าไหร่แต่หากนายชนมันเข้าอย่างจังละก็นั่นก็อาจจะทำให้มันโกรธขึ้นมาก็ได้และถ้าหากนายพลาดไปแล้วก็ขอให้นายหยุดรถไว้ชั่วครู่เพื่อเฝ้าดูจนกว่ามันจะลุกขึ้นซึ่งทันทีที่มันลุกขึ้นมามันก็จะจ้องมาที่นายและคำรามใส่อย่างโกรธจัดจากนั้นมันก็จะวิ่งหนีเข้าป่าไปแต่ในกรณีที่นายไม่ฟังและไม่สนใจที่จะเฝ้าดูมันละก็นั่นจะเป็นการทำให้มันไม่พอใจและมันจะคิดว่านายไม่สนใจเกี่ยวกับสวัสดิภาพของมันซึ่งมันก็จะฝังเรื่องนั้นลึกลงไปในใจและถึงแม้ว่านายอาจจะขับรถออกจากละแวกชุมชนนั้นไปได้อย่างเป็นปกติก็ตามแต่ทว่าการมาส่งพิซซ่าณที่แห่งนี้ในครั้งต่อไปของนายมันก็อาจจะไม่จบลงด้วยดีกฎข้อที่ 6ในกรณีที่รถของนายได้พังลงโดยสมบูรณ์ให้นายรีบลงไปที่หน้ารถอย่างรวดเร็วแต่ใจเย็นเข้าไว้จากนั้นก็ให้นายใช้เท้าของนายเตะเข้าไปที่ฝากระโปรงรถให้แรงที่สุดเท่าที่นายจะทำได้และถ้าหากสิ่งที่ทำให้รถนายพังนั้นมันมีสาเหตุมาจากผู้คนในแถวนั้นละก็การทำแบบนั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะตอบโต้พลังของพวกเขาได้และยานพาหนะของนายก็น่าจะกลับเป็นปกติแล้วกฎข้อที่ 7ถ้าหากว่านายได้ลองเตะรถอย่างเต็มแรงแล้วแต่มันก็ยังสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ให้นายลงจากรถและออกเดินเท้าเพื่อดำเนินการส่งพิซซ่าต่อไปวงเล็บห้ามวิ่งแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามจงอย่าหยุดเคลื่อนไหวเว้นแต่ว่าตัวนายต้องการที่จะกลายเป็นจุดสังเกตแต่เชื่อเราเถอะหน้าที่แห่งนี้นายไม่ต้องการให้มีคนมาสนใจโดยไม่จำเป็นหรอกกฎข้อที่ 8เมื่อนายได้ทำการส่งพิซซ่าจนเสร็จแล้วทุกออเดอร์ให้นายหยิบแฮมชิ้นยักษ์ออกมาแล้วจงหาทางไปยังบ้านเก่าๆที่มันถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ขอบอกเลยว่ามันไม่ได้หายากอะไรหรอกเพราะว่าตัวบ้านนั้นมันถูกตั้งอยู่ใกล้กับใจกลางย่านชุมชนนั่นเองและเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วก็ให้นายเคาะประตูดังๆที่แห่งนี้คือบ้านของคุณยายอุ้งมือยาวเธอเป็นหญิงแก่ที่น่ารักและแน่นอนว่าเธอยินดีที่จะให้คุณอยู่กับเธอจนกว่าจะมีรถมารับและลากรถของนายกลับไปได้แต่ถึงแม้ว่าเธอจะน่ารักและเป็นมิตรแค่ไหนก็ตามทางเราก็ขอให้นายทำตัวสุภาพเข้าไว้อย่าได้เผลอทำท่าตกใจกับรูปร่างหน้าตาหรือแม้แต่ส่วนสูงของเธอก็ตามและก่อนที่นายจะได้เดินเข้าบ้านไปก็อย่าลืมที่จะหยิบยื่นแฮมก้อนใหญ่ให้เธอก่อนเสมอซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นมีความหิวกระหายและสัญชาตญาณที่ป่าเถื่อนแต่นายก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเพราะเพียงแค่แฮมที่นายได้พกติดตัวไปด้วยนั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะป้องกันไม่ให้เธอแสดงท่าทีดุร้ายกับพนักงานคนอื่นๆของเรา
ซึ่งตัวคุณเองก็น่าจะปลอดภัยจากเธอด้วยเช่นกันกฎข้อที่ 9 โปรดทราบไว้ด้วยว่าลูกค้าประจำของเราในระแวกนี้พวกเขานั้นอาจจะไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านกันทุกคนและในบางครั้งนายก็อาจจะถูกส่งไปยังสถานที่แปลกๆเช่นต้นไม้ใหญ่ลำธารตะแกรงระบายน้ำหรือแม้กระทั่งใต้สะพานหินของพื้นที่ในระแวกนั้นกฎข้อที่ 10 ขอให้นายจงระวังต้นสนขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กับสะพานที่ถูกกล่าวถึงในข้อที่แล้วหากว่านายรู้สึกว่าที่อยู่ของมันได้เปลี่ยนไปหรือไม่ก็หายไปเลยทั้งต้นเมื่อถึงตอนนั้นก็ให้นายเตรียมตัวเดินทางไปค้างที่บ้านคุณยายอุ้งมือยาวได้เลยนั่นก็เพราะว่าตอนนี้การเดินทางออกไปจากที่นั่นมันเป็นอะไรที่อันตรายมากซึ่งเราก็ขอให้นายรอจนกว่าจะถึงรุ่งเช้าของอีกวันก่อนจากนั้นนายจึงค่อยเดินทางออกมากฎข้อที่ 11 จงอย่าได้คาดหวังว่าลูกค้าประจำของเราทุกคนที่ Cripple Rock Run จะจ่ายค่าพิซซ่าด้วยเงินสกุลเดียวกันหมดเพราะที่แห่งนี้มันได้ประกอบไปด้วยผู้อยู่อาศัยหลากหลายประเภทและหลายคนก็มาจากต่างที่ต่างเวลากันมันจึงทำให้ลูกค้าหลายคนไม่อาจจะสามารถจ่ายค่าตอบแทนด้วยเงินจริงๆแต่พวกเขาก็จะจ่ายด้วยสิ่งของมีค่าต่างๆซึ่งก็มีตั้งแต่นาฬิกาสุดหรูไล่ไปจนถึงซากสัตว์ใกล้ตายแต่ถึงยังไงก็ให้นายรับของพวกนั้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังกฎข้อที่ 12 ขอนายอย่าได้บอกปัดหรือปฏิเสธการรับชำระเงินจากพวกเขาไม่ว่ามันจะดูแปลกแค่ไหนก็ตามเพราะการกระทำเช่นนั้นมันจะมีความหมายว่าตัวของนายกำลังดูถูกพวกเขาอยู่และเมื่อได้พลาดทำลงไปแล้วมันก็ไม่เคยที่จะจบลงด้วยดีสำหรับพวกเราทุกคนนะเพราะร้านเราก็อาจจะต้องสูญเสียลูกค้าประจำและไม่แน่นายเองก็อาจจะต้องสูญเสียขาซึ่งเราก็หวังว่าขาจะเป็นสิ่งที่นายสูญเสียอย่างเดียวแล้วนะกฎข้อที่ 13 เมื่อนายได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก่อนที่นายจะกลับขึ้นรถไปก็โปรดตรวจสอบเบาะหลังและท้ายรถของนายให้ทั่วเพื่อให้แน่ใจว่าบนรถของนายไม่มีใครแอบขึ้นมาโดยเฉพาะพวกฮิชไฮเกอร์หรือว่านักโบกรถซึ่งพวกมันก็มีกันอยู่มากมายใน Cripple Rock Run และไอ้พวกนี้แหละมันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมากมายในบริเวณนั้นกฎข้อที่ 14 หากว่าเมื่อใดที่นายเริ่มจะรู้สึกว่านายกำลังขับรถเป็นวงกลมอยู่หรือเริ่มจะขับผ่านบ้านหลังเดิมหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ให้นายหลับตาและปรบมือให้ครบ5 ครั้งจากนั้นก็เริ่มขับรถต่อซึ่งเมื่อนายทำเสร็จนายก็จะได้พบว่านายสามารถออกจากที่นี่ได้แล้วกฎข้อที่ 15 เมื่อนายได้ขับรถออกจากพื้นที่นั้นแล้วล่ะก็ขอให้นายคาดเข็มขัดไว้ให้แน่นและเตรียมตัวที่จะต้องหักรถเลี้ยวอย่างกระทันหันซะณที่แห่งนี้มีชาวบ้านหลายคนที่ไม่ค่อยชอบใจนักเวลาที่ผู้มาเยือนพยายามจะหนีออกไปและไม่เพียงแต่คนเท่านั้นแน่นอนว่าพวกต้นไม้ก็เช่นกันซึ่งพวกนี้แหละเป็นพวกที่อันตรายที่สุดเอาล่ะแดริลนั่นคือส่วนสำคัญทั้งหมดของสิ่งที่นายควรต้องรู้และดังที่เราได้บอกไปแล้วว่าการส่งพิซซ่าให้กับผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ใน Cripple Rock Run นั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากดังนั้นทางเราจึงได้จัดทำเอกสารข้อมูลสำคัญสำหรับลูกค้าประจำแต่ละคนเอาไว้และเราก็จะมอบเอกสารเหล่านี้แก่นายทันทีที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาแต่จงโปรดทราบไว้ด้วยว่าเราจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดหรอกนะแต่ทางเราจะขอเก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ก่อนสักระยะหนึ่งและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าร้านของเรานั้นให้ความสำคัญกับบริการของนายเป็นอย่างมากและเราก็อยากจะเก็บนายเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่พวกเราจะสามารถทำได้โดยความนับถืออย่างสูงจากริกและนิคคาสเตโลปลออเดอร์แรกของนายก็คือการส่งพิซซ่าที่บ้านของคุณยายอุ้งมือยาว